ภูนี้เป็นเครื่องบ่งบอกว่าพวกมันมีสุขภาพดีและยังช่วยในการดึงดูดเพศตรงข้ามด้วยค่ะแต่รู้ไหมคะว่าที่จริงแล้วตอนเด็กนกฟลามิงโกมีขนสีขาวและจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพูเมื่อพวกมันเริ่มโตขึ้นหลังจากที่ได้กินอาหารพวกกุ้งและสาหร่ายซึ่งมีสารสีแดงที่เรียกว่าแอสตาแซนทินยิ่งกินมากขึ้นพวกมันก็จะยิ่งถูกย้อมสีขนไปเรื่อยๆค่ะแต่ถ้าหยุดกินอาหารเหล่านี้เมื่อไหร่ขนของพวกมันก็จะกลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิมสรุปแล้วขนสีชมพูของนกฟลามิงโกได้มาจากอาหารใต้น้ำเช่นเดียวกับที่มาของทะเลสาบสีชมพูค่ะ